สวัสดีครับผมรงถ่ายในรถนะครับพามาดู PC70 ทีมงานชาติเจริญทรัพย์ครับทำงานฝนตกเมื่อกี้ตกแรงมากครับแต่ก็ไม่ได้หยุดงานนะครับก็วิ่งต่อครับก่อนนี้ครับดูน้ำครับแล้วพามาดูนะครับมีแต่น้ำเลยนะครับก็มาดูว่าฮีโน่จะขึ้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าแก่ขุดก่อนนะครับโอ้ฝนตกยังไม่ซาดีนะครับยังโปรยอยู่ครับแต่ว่าดูเหมือนจะมาอีกนะครับผมก็ต้องหาที่วิ่งหลบแล้วครับงานนี้โอ้ฝนตกโปรยยังทำงานนะครับดินติดรองเท้าเต็มครับงานนี้แต่ก็ยังไม่หยุดวิ่งนะครับก็วิ่งต่อนะครับก็นี่ก็เมื่อกี้ผมก็ขึ้นขับเองนะครับแล้วฝนตกก็มีงานต่อครับงานต่อ10 เที่ยวนะครับก็มาดูว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับอาจารย์กบก็ไม่อยู่นะครับอาจารย์กบก็ไม่รู้ไปไหนครับไปขาดงาน2 วันแล้วครับก็ต้องมือสมัครเล่นแล้วครับมือสมัครเล่นขับนะครับก็ชาติเจริญทรัพย์ก็วันนี้ก็ไม่รู้ไปทางไหนครับก็ไม่เห็นเลยครับวันนี้ปกติแกก็มานี่นะครับแต่อันนี้ไม่เห็นนะครับก็นี่นะครับฝนเมื่อกี้นะครับดูนะครับมีแต่น้ำเลยนะครับแต่ก็พากันวิ่งนะครับก็วันนี้ก็วิ่งกัน3 คันนะครับเสียเกมก็ไม่รู้ไปไหนนะครับเสียเกมพอรถรังก็ค่อนข้างสวยนะครับดูครับเมฆครับเมฆฝนนะครับกำลังจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็ขอเอาสักคลิปก่อนขับนะครับก็ดูว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมดูไปเหมือนจะขึ้นไม่ไหวนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำนะครับถ้ามันมีน้ำมันก็จะช่วยล้างล้อนะครับแต่ถ้าแห้งๆอย่างนี้ก็โอ้เปอร์เซ็นต์ขึ้นก็ยากหน่อยนะครับก็แกเล่นเปิดน้ำออกครับอันนี้งานเที่ยวนะครับไม่ใช่งานปากบ่อนะครับงานเที่ยวมีงานอีก10 เที่ยวก็มาดูนะครับว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่าครับมีลื่นครับโอ้แต่ก็ขึ้นไหวครับสบายครับสบายครับไปแล้วครับน้ำเต็มก็ยังขึ้นสบายครับฝนก็ยังตกเม็ดอยู่นะครับก็มาดูดิก้านะครับว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่าอเมริกา195นะครับโอ้ก็รถรังนะครับวันนี้ก็ขายถูกนะครับขายเที่ยวละ350ครับ
ปกติจะขาย500ครับแต่ตอนนี้ก็ดินไม่หมดสักทีครับก็เลยขายแบบถูกๆเลยครับขายเที่ยวละ300นะครับ350นะครับเห็นว่าเจ้าของก็อยากให้เอาดินให้หมดเพราะว่ามันจะหว่านข้าวนะครับไถหว่านข้าวนะครับแต่ผมดูไปเหมือนจะไถไม่เข้านะครับเพราะว่าโอ้อันนี้เสลือเกินครับก็ยังไม่ได้เซะดินนะครับก็ค่อนข้างจะเริ่มจะหนักแล้วนะครับคันนี้ก็ค่อนข้างกระบะใหญ่นะครับกระบะ60ครับของเขามีแต่50ครับแต่ตัวนี้60ครับคอยดูฝนมารอบ2จะวิ่งได้หรือเปล่าครับรอดูนะครับว่าจะมาอีกรอบหรือเปล่าครับนี่ก็มารอบแรกครับคันนี้ก็ทำงานเรื่อยๆครับก็ช่วงนี้ก็ปีนี้ถือว่าได้งานนานมากครับปีที่แล้วพอสงกรานต์ก็หมดงานเลยครับเพราะฝนตกครับปีนี้แรงมากครับฟ้าร้องมากเลยสงสัยจะมีมาอีกรอบนึงครับผมคันนี้เหมือนจะดูไปเหมือนใส่ดินน้อยนะครับแต่ว่าโอ้พอเทกองใหญ่มากครับโอ้ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องทีมงานชาติเจริญทรัพย์ก็ยังวิ่งต่อนะครับในตัวฝนเลยครับมาดูดีก้าจะขึ้นไหวหรือเปล่าครับคันนี้ก็เพราะตัวรถก็5 ตัน 8นะครับครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ดงถ่ายแต่รถด้วยนะครับผมขอจบด้วยดีก้า195นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ